พระมหาแหวงท่านเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์ท่านไปเรียนจบจากอินเดียมาท่านกลับมาแล้วท่านก็อยากจะทำศูนย์ภาษาในวัดปี 2538 เด็กก็เรียนได้ผู้ใหญ่ก็เรียนได้แล้วคนวัยทำงานก็มาได้นักศึกษาส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนที่เขามารับจ้างในเมืองต้องการจะต่อยอดความรู้เขาก็มาเรียนแรกๆนี่เขาก็มองว่าโรงเรียนวัดมีแต่พระสอนหรือเป็นอาจารย์ไทยสอนแต่พอเราเอาต่างชาติเข้ามาปุ๊บระดับของคนที่มาเรียนเปลี่ยนแค่มองไปในห้องเรียนเล็กๆห้องนี้เราก็สามารถมองเห็นได้ถึงความแตกต่างระหว่างแต่ละคนได้มากมายหลายแง่เชื้อชาติในที่มาเรียนนี่ก็มีทั้งไทยเนี่ยอันดับหนึ่งต่อมาก็จะเป็นชาวพม่าชาวกัมพูชาชาวเวียดนามคนลาวด้วยมารับจ้างแล้ววันหยุดเขาก็จะมาเรียนเราต้อนรับหมดจะเป็นคนพม่าคนกัมพูชาคนไทยคนในเมืองหรือคนต่างจังหวัดเราเปิดกว้างหมดแล้วเราจะไม่ถามพวกเนี้ยนับถือศาสนาอะไรเราก็จะไม่ถามการศึกษามันต้องทำเพื่อทุกคนไม่ต้องมีข้อจำกัดด้านศาสนาเชื้อชาติก็ต้องไม่มีและถ้าเราสามารถสำรวจลงลึกไปในจิตใจเราก็อาจจะได้พบความแตกต่างของความศรัทธาความเชื่อความคิดค่านิยมความสนใจหรือแม้แต่ความใฝ่ฝันในอนาคตมีทั้งมุสลิมมีทั้งฮินดูมีทั้งซิกพุทธคริสต์แม้กระทั่งคนสอนก็มีทั้งบาทหลวงมาสอนด้วยคนสอนเราก็เปิดกว้างคนเรียนเราก็เปิดกว้างว่าชื่อนี้บาทหลวงเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์สอนภาษาอังกฤษให้แล้วเราเคารพนับถือกันเขาก็นับถือเราเราก็นับถือเขาเราถือว่าเป็นนักบวชด้วยกันแกะ What do you mean แกะ Sheep. No, I know. เล็ก What's the meaning of knee? นี้ this Oh, this. this My name is Sonia and I'm from Pakistan. I'm living in Thailand since 7 years. I came here for work. I applied a job and I got a job here. So then I moved from Pakistan to Thailand. And now it feels like a second home to me. bottle you know bottle
ชอจิง In our class, we have students from different countries. Different countries have different cultures. So when we come together in a multicultural environment, it increases the scope and horizon because their culture is different, their language is different, their lifestyle is different. It's different. Rather than difficult, it's different. So it helps you to learn how to accept new people. ศาสนามันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมบางคนก็นับถือตามพ่อตามแม่มา เราก็ควรจะเรียนรู้ศาสนาของตนเอง และไม่พอควรจะเรียนรู้ศาสนาของเพื่อนด้วย คือเรียนรู้กันและกันนะถ้าเราต่างคนต่างเรียนรู้กันและกันเปิดใจและเรียนรู้กัน มันไม่มีปัญหา การแสดงออกภายนอกเช่นการแต่งกายภาษาหรือการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่ออาจจะเป็นเครื่องบ่งบอกความแตกต่างหลากหลายของคนแต่ละกลุ่มได้อย่างง่ายดายแต่ความหลากหลายของคนในสังคมอาจจะมีความซับซ้อนไปกว่านั้นคือเป็นความหลากหลายของวิถีชีวิตฐานะทางเศรษฐกิจสังคมความคิดความชื่นชอบแรงบันดาลใจหรือเป้าหมายของแต่ละคนการย้ายถิ่นคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญของความหลากหลายมาทุกยุคทุกสมัยแต่คนที่ย้ายถิ่นเองแม้ว่าจะมาจากที่เดียวกันก็ยังมีความแตกต่างของฐานะทางเศรษฐกิจสังคมนอกจากนั้นความหลากหลายในสังคมก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายเช่นภาวะสังคมสมัยใหม่หรือความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในแต่ละความหลากหลายมีความหลากหลายซ้อนอยู่อีกหลายชั้นแต่ละคนมีความชอบที่แตกต่างกันแล้วก็มีวิธีที่ express แตกต่างกันอย่างที่เราบอกว่าขนาดเราชอบศิลปินอะเรายังมีวิธีสนับสนุนที่แตกต่างกันเลยแต่ละคนเนี่ยเราชอบไม่เหมือนกันถูกต้องไหมคุณต้องเปิดใจกว้างๆมองโลกให้ตัวเองเนี่ยให้กว้างๆขึ้นเมื่อก่อนนะคะเด็กจะไม่ค่อยได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของคนอื่นส่วนใหญ่แล้วเราจะเน้นในวัฒนธรรมของตัวเองให้เด็กรู้จักรากเหง้าของตัวเองเราไม่ได้มองไปถึงจุดที่การที่จะทำยังไงให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมอื่นเราจะต้องเรียนรู้ร่วมกันเรียนรู้เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็เอื้ออาทรกันมันเป็นภาพลักษณ์ที่ดีครับอยู่บนความแตกต่างอย่างเนี้ยแต่ว่าไม่แตกแยกสังคมไทยมีผู้คนที่หลากหลายอยู่แล้วโดยพื้นฐานและนับวันก็ยิ่งหลากหลายมากขึ้นทุกขณะในมิติต่างๆในสังคมอุดมด้วยความหลากหลายแล้วถ้าเราตั้งคำถามว่าสังคมไทยอย่างที่น่าจะเป็นนั้นควรมีลักษณะอย่างไรเราจะได้คำตอบที่หลากหลายหรือเปล่าทำยังไงให้เศรษฐกิจไทยลดความเหลื่อมล้ำหรือว่าทำยังไงให้การกระจายทรัพยากรแม้แต่ในภาครัฐเองเนี่ยมันมีความเป็นธรรมมากขึ้นผมคิดว่ากฎหมายนะอาจจะมีเป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นคนอยู่ในป่าอยู่ในเมืองหรือว่าคนอยู่อะไรก็ตามน่าจะให้เป็นมีสิทธิและเสรีภาพให้เป็นธรรมเท่าเทียมกันอยากให้ทุกคนเปิดใจเพราะว่าเราก็เป็นคนเหมือนกันคืออยากให้ปฏิบัติกับทุกคนเนี่ยมาตรฐานเดียวกันคือสิทธิความเป็นคนเลยผู้คนในสังคมที่ดูหลากหลายเอาเข้าจริงก็มีลักษณะร่วมกันอยู่มากมายเช่นอยากเป็นที่ยอมรับอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยากเข้าถึงโอกาสสู่ความสำเร็จอยากมีบทบาททางสังคมและเศรษฐกิจหรืออยากเป็นตัวของตัวเองสามารถแสดงออกในแบบฉบับของตัวเองได้อย่างไม่ต้องเก็บซ่อนอัตลักษณ์เรามีทัวร์ตลาดสดให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นว่าชีวิตคนในชุมชนหรือคนชนบทที่แบบมาขายของในบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าแต่ละโซนที่เราพาเดินเนี่ยก็จะมีโซนอีสานโซนเพชรบุรีโซนซีฟู้ดก็จะไม่เหมือนกัน It's the everyday way of life for a large proportion of the population and that's some of the things like the wet market is one of the things that's unique to Thailand
You don't find that in other places. So for me, that sort of experience is one of the things that's so appealing and attractive, and that's what I want to come and see. เมื่อก่อนเนี้ยเราขายอาหารตามสั่งวันเนี่ยทำงานหลายชั่วโมงแล้วก็หลายเมนูก็คือจะมีเพื่อนที่เป็นคนออสเตรเลียเขาก็จะมีไอเดียแบบเปิดโรงเรียนไหมทำโรงเรียนสอนทำอาหารไหมคือเขาถามทุกคนน่ะแต่ทุกคนก็จะแบบ no thank you เพราะว่าไม่มี confidence ความมั่นใจไม่มีแล้วก็ภาษาอังกฤษไม่ดีผู้ก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่แบบ no thank youคือได้จากเพื่อนเลยคุณแองจี้บาร์เกอร์เขาจะเป็นคนแบบให้กำลังใจพูดเธอทำอาหารอร่อยเธอทำได้และถ้าเธอแบบเธอทำได้ไม่ใช่เธอที่แบบสบายนะคนรอบข้างไม่ใช่แต่ครอบครัวเธอคนรอบข้างที่มาทำงานกับเธอครอบครัวของเขาก็คือจะได้ผลประโยชน์ไปด้วยตอนนั้นอะบอกตรงๆเลยค่ะว่าติดคุกมาประมาณ8 ปีพอออกมาเงี้ยค่ะเรายังไม่มีอะไรทำเลยพี่ชายแบบไปทำงานไหมไปทำงานกับพี่ไหมแบบล้างจานก็ได้เราไม่รู้ภาษาอังกฤษล้างจานก็ได้จนแบบว่าวันหนึ่งอะค่ะพี่ผู้ป่วยเดินไม่ไหวอะเดี๋ยวไปแทนก็ได้ก็เลยพูดเป็นเลยจำมาก็เลยพูดได้เชฟชมพู่สามารถที่จะสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติมาอย่างต่อเนื่องนับ10 ปีจากต้นทุนชีวิตที่ไม่ใช่ทุนขนาดใหญ่หรือบรรษัทข้ามชาติผู้จบม.3 ไปสมัครงานที่ไหนมาจากไหนคลองเตยรอก่อนคือคนในชุมชนเราอะคือด้อยมากคือแบบถ้ารู้มาจากคลองเตยรอก่อนแล้วก็คือไม่ได้งาน 70-80% ก่อนหน้านี้มันมีสตอรี่ไม่ดีเยอะแต่ทุกที่ก็มีเหมือนกันแต่สำหรับผู้เองอะถ้าเผื่อถามอะผู้ภูมิใจมากนะใครจะมองยังไงพวกมองใหม่ตอนนี้มีอะไรดีๆแบบให้แบบภูมิใจแบบโซพราวแบบเยอะมากภูมิหลังและบริบทชีวิตของเชฟชมพู่อาจเป็นสิ่งที่หลายคนไม่อยากรับรู้หรือพูดถึงและการนำเสนอวัฒนธรรมอาหารไทยของเชฟชมพู่ก็อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับภาพลักษณ์วัฒนธรรมและการส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยตามแบบฉบับแต่เชฟชมพู่ก็เป็นที่ยอมรับอย่างสูงสำหรับผู้คนในหลายประเทศเคยปรากฏตัวในสื่อนานาชาติหลายครั้งสร้างงานและรายได้สู่ผู้คนจำนวนหนึ่งรอบข้าง I think my favorite part is that it kind of just proves that anyone can kind of do anything and how it started just as something so small and really grew and now can really contribute positively to the community again. ไม่เคยมีในหัวเลยเพื่อนยังถามว่าผู้เธอคิดไหมว่าเธอจะมีวันนี้ไม่เลยผู้เธอรู้ไหมว่าเธอมีชื่อเสียงหน้าเธอเนี่ยหน้าดำๆเธอเนี่ยมีคนบอกว่าเนี่ยตามสนามบินฉันเห็นหน้าเธอเนี่ยแล้วคนไทยก็ยังบอกว่าผู้หญิงคนนี้คืออะไรไปตรงไหนก็เห็นแต่ว่าผู้คิดว่าผู้เป็นตัวเล็กๆอยู่ได้มีความสุขในชุมชนเนี้ยกรณีคล้ายๆกันนี้มีตัวอย่างอื่นๆให้เห็นอีกไม่น้อยทั่วประเทศสะท้อนความหมายของโอกาสในการที่ผู้คนจะแสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่สามารถเติบโตอย่างเข้มแข็งพัฒนาตัวเองและร่วมพัฒนาสังคมได้โดยอาศัยเครือข่ายภาคประชาชนในการเชื่อมโยงท้องถิ่นสู่นานาชาติคือผู้เองผู้ต้องขอบคุณเขาคือไม่มีความมั่นใจเลยคือไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้ถ้าไม่เชื่อเขาในวันนั้นไม่มีวันนี้เหมือนกันขอบคุณเพื่อนคนนี้ด้วยสังคมเมืองคือที่รวมความหลากหลายทั้งเมืองหลวงและเมืองน้อยใหญ่ที่กระจายกันอยู่ในประเทศทุกวันนี้หลายต่อหลายประเทศในโลกให้ความสำคัญกับการลงทุนพัฒนา Multicultural Infrastructure หรือปัจจัยเอื้อเพื่อส่งเสริมสังคมพหุวัฒนธรรมที่เคารพในความแตกต่างสร้างโอกาสให้แต่ละคนมีที่ยืนในสังคมได้ในแบบฉบับของตัวเองปัจจัยส่งเสริมสังคมพหุวัฒนธรรมไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การมีกฎหมายระบบระเบียบหรือกลไกหน่วยงานมารองรับการเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมแต่ยังรวมถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆรอบตัวอย่างเช่นเรื่องห้องน้ำสำหรับทุกคนอารยสถาปัตย์พื้นที่ในการแสดงออกทางวัฒนธรรมหรือพื้นที่สำหรับการปฏิบัติศาสนกิจรวมทั้งไม่ได้เป็นบทบาทของภาครัฐแต่เพียงอย่างเดียว
เพราะว่าทุกฝ่ายสามารถที่จะช่วยกันในการส่งเสริมสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาสถาบันทางวัฒนธรรมองค์กรธุรกิจองค์กรพัฒนาเอกชนภาคประชาสังคมหรือแม้แต่ประชาชนคนธรรมดาทั่วไปสำหรับประชาชนคนทั่วไปเราพัฒนาสังคมแห่งความหลากหลายได้ง่ายๆด้วยการส่งเสริมพหุวัฒนธรรมภาคประชาชนในชีวิตประจำวันสิ่งนี้จะช่วยสลายอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งของการสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมซึ่งก็คือการที่คนบางกลุ่มถูกผลักไสในความคิดให้เป็นคนอื่นเพียงเพราะมีวิถีชีวิตต่างกันแหล่งพำนักต่างกันอาชีพหรือฐานะทางเศรษฐกิจต่างกันเดิมชุมชนสุเหร่าบางมะเขือเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับมีการทำสวนทำนาหลังจากนั้นเมื่อมีการตัดผ่านถนนสุขุมวิท 71 เนี่ยก็เป็นเหมือนเส้นทางเศรษฐกิจที่เชื่อมระหว่างชุมชนของเรากับกรุงเทพชั้นในเนื่องจากว่าคนในชุมชนสุเหร่าบางมะเขือเป็นเจ้าของพื้นที่เกือบ 100% ก็ได้มีการเลิกทำสวนทำไร่ทำนาเนี่ยมาเป็นการปลูกบ้านเช่าอดีตเราเนี่ยเป็นชุมชนเก่าแก่นะครับร่วม 200 ปีแล้วมาจากทางจังหวัดชายแดนภาคใต้เดิมเนี่ยเป็นประชากรมุสลิม 100% แต่เมื่อประมาณ 50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีผู้คนหลากหลายมีพี่น้องชาวจีนชาวพุทธชาวต่างด้าวเข้ามาอยู่อาศัยตรงนี้ด้วยบ้านเช่าที่เป็นบ้านไม้เนี่ยใช้พื้นที่กว้างแต่ว่ามีห้องได้น้อยก็เลยการสร้างแฟลตอพาร์ตเมนต์จากบ้านไม้ชั้นเดียวกลายเป็น2, 3, 4, 5 ชั้นขึ้นไปนะครับจนกระทั่งบางแห่งถึง10 ชั้นตอนนี้เรามีห้องพักเป็นแฟลตอพาร์ตเมนต์ประมาณ21 แห่งมีห้องพักประมาณ 3-4 พันห้องคนมาทำงานนะฮะ ต่างจังหวัด ทำงานอยู่ต่างจังหวัดสมัยก่อนตรงเนี้ยพวกนักศึกษาหนาแน่นมากคือที่นี่คนอยู่แบบหนาแน่นมาตลอดช่วงโควิดแรกๆกิจการต่างๆต้องปิดตัวลงเนี่ยพี่น้องจังหวัดก็เราไม่สามารถจะอยู่ตรงนี้ได้ก็เลยกลับไปอยู่ภูมิลำเนาเดิมเขาห้องพักอพาร์ตเมนต์ต่างๆเนี่ยเป็นห้องว่างก็เป็นเหมือนโอกาสของชาวต่างด้าวเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ตรงนั้นแทนพี่น้องชาวต่างจังหวัดผู้คนหลายกลุ่มวัฒนธรรมในพื้นที่ชุมชนนี้ในอดีตเคยต่างคนต่างอยู่กระทั่งหันมาพูดคุยกันและร่วมมือกันในระหว่างสถานการณ์โควิด -19 ตอนนั้นกลัวมากเลยคือไม่กล้าออกไปไหนเลยเราก็ในฐานะกรรมการชุมชนกรรมการมัสยิดเนี่ยก็ช่วยเหลือพวกเขาไม่ได้แบ่งแยกว่าเป็นต่างชาติต่างด้าวต่างศาสนาเราไม่ได้ถือตรงนั้นถือว่าทุกคนเนี่ยประสบภัยพิบัติร่วมกันและต้องให้ความร่วมมือสามัคคีกันแล้วตอนแรกเราก็คิดว่าเราก็ไม่ใช่อิสลามไงคะเราเป็นคนไทยพุทธแต่ว่ามันก็มันผิดคาดนี่คะไปบอกปุ๊บแกมาทันทีเลยค่ะประทับใจอะตอนนั้นเราอยู่ไงใช่ไหมเจ้านายให้อยู่ขายไม่ได้ไงก็ปิดขายไงเราก็กลับมาอยู่ในห้องเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาใจเราสุดท้ายพี่คนหนึ่งพี่คนไทยนี่แหละเขาบอกว่าเขาช่วยเหลือเขาไม่รอดเราก็ไม่รอดเพราะฉะนั้นรอดไปด้วยกันดีกว่าเราก็รู้สึกดีด้วยนะถ้าได้ช่วยเขาเราก็ไม่ได้แบ่งแยกว่าเป็นใครแต่เราคิดว่าเป็นมนุษย์เหมือนกันเพื่อนๆก็รู้ว่าเราได้ความช่วยเหลือจากทางนี้ไงคะก็โทรมาบอกเราก็มาบอกทางนี้นะคะทางนี้ก็ไปช่วยลำบากดีไม่มีงานบางทีก็ไม่มีงานตรงงานต้องอยู่พักห้องอย่างนี้แหละแล้วก็มีช่วยเหลือที่นี่แหละเขาเอามาให้พวกเราเอามาจากที่ห้องก็แบ่งกันอย่างนี้ดีใจดิผมดีใจอยู่คิดว่าอย่างนี้ตรงงานด้วยบางทีก็มีคนช่วยเหลืออยู่แล้วนะคุ้นเคยกับต่างชาติในช่วงโควิดนั่นแหละอย่างจะเป็นคนไทยใช่ไหมเวลาช่วงโควิดเขากลับบ้านได้แต่ต่างชาติกลับไม่ได้พอเราช่วยเขาก็รู้สึกดีกับเราก็รู้สึกดีกับเขามันก็เกิดความอยู่ด้วยกันได้ด้วยดีแน่นอนว่าความรู้จักมักคุ้นและการช่วยเหลือกันย่อมไม่ได้มีคุณค่าเฉพาะแค่ในยามวิกฤตเท่านั้น เมื่อเรามีความเข้าใจกันแล้วมีจิตใจที่ผูกพันกันแล้วเนี่ยการคุยต่างๆก็ง่ายถ้ารู้จักกันแล้วเนี่ยเรื่องขัดแย้งอะไรที่มันอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายไหนเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปได้เข้าใจกันว่าศาสนาเขานะเป็นแบบนี้เราเป็นแบบนี้ก็คือไปด้วยกันได้
การส่งเสริมสังคมพหุวัฒนธรรมไทยอาจทำได้ด้วยวิธีการช่องทางมากมายเช่นหลักสูตรการเรียนรู้ระหว่างวัฒนธรรมในการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบความร่วมมือของทั้งประชาชนประชาสังคมและสื่อมวลชนที่รู้เท่าทันปัญหาการเปิดกว้างให้มีการขับเคลื่อนประเด็นใหม่ๆทางสังคมในกรอบความคิดที่หลากหลายการสร้างปัจจัยเอื้อแก่ผู้ย้ายถิ่นให้สามารถมีส่วนร่วมทางสังคมและเศรษฐกิจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างไม่แปลกแยกสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพื้นฐานของการส่งเสริมพหุสังคมที่งอกงามสังคมอุดมความหลากหลายอาจเริ่มได้ด้วยการที่ผู้คนแต่ละกลุ่มได้รู้จักพูดคุยกันเป็นโอกาสในการก้าวข้ามความสัมพันธ์แบบเนื้อกว่าด้อยกว่าสู่การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นที่ลึกซึ้งซับซ้อนต่างๆอย่างเคารพในความเป็นมนุษย์ของกันและกันพวกนี้เป็นของต่างประเทศทั้งหมดที่เพิ่งเข้ามาในบ้านเราทั้งเมียนมาและไทยแต่เราสามารถกิจกรรมในวันนี้ที่เราได้ทำร่วมกันนะคะเป็นกิจกรรมที่อยู่บนพื้นฐานของการเรียนรู้ระหว่างวัฒนธรรมนะคะซึ่งมีเป้าหมายก็คือให้เราเรียนรู้ความเหมือนและความต่างว่าเราทุกคนเนี่ยต่างมีความเหมือนและความต่างเป็นของตัวเองแล้วก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองแล้วก็เรียนรู้ที่จะเปิดใจลดอคติแล้วก็อยู่ร่วมกันในสังคมได้อะค่ะมีทั้งเด็กที่เป็นคนไทยมีทั้งเด็กที่เป็นคนไทยมุสลิมมีทั้งเด็กที่มาจากต่างคณะมีทั้งเด็กที่เป็นแรงงานข้ามชาติจากเมียนมาหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์เราก็เห็นว่าเขาก็คือหนึ่งในเพื่อนบ้านของเราเราก็ควรที่จะมีน้ำใจเกื้อกูลการช่วยเหลือซึ่งกันและกันควรให้เกียรติเราไม่ควรมาบูลลี่ในเรื่องของสัญชาติหรือเชื้อชาติศาสนาต่างๆเราควรปฏิบัติเขาแบบเป็นเพื่อนมนุษย์อะค่ะเพราะว่าคือเขาก็เป็นคนเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาแค่อาจจะเป็นคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยถ้าเราหยดสีต่างๆลงไปในน้ำแต่ละสีย่อมผสมผสานเจือปนกันไปมากบ้างน้อยบ้างเกิดเป็นเฉดสีอ่อนแก่มากมายจนยากที่จะชี้ชัดได้ว่าในน้ำมีสีลักษณะนั้นลักษณะนี้ธรรมชาติของสังคมก็เป็นเช่นเดียวกันค่ะคุณคิดว่าการส่งเสริมสังคมพหุวัฒนธรรมจะส่งผลยั่งยืนอย่างไรบ้างแล้วคนรอบข้างของคุณล่ะคะเขาคิดแบบไหนเหมือนหรือว่าต่างกับคุณอย่างไรลองพูดคุยกันนะคะฟังกันถามกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันแล้วพบกันอีกนะคะเราคงได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอีกในวันข้างหน้านี้บอกเรื่องราวความหลากหลายให้ช่วยคิดสร้างสังคมเป็นมิตรให้คิดต่ออยู่ร่วมกันแค่เข้าใจคงไม่พอหรือกำแพงที่ก่อขอแรงกันเห็นปัญหาแล้วคันช่วยกันเกาเริ่มจากเราดีกว่าอย่าแค่ฝันไม่ต้องรอให้ใครมาผลักดันค่อยทำฝันครั้งใหม่ให้เป็นจริงมือจับมือต่อไปภายภาคหน้าตามองตาเปิดใจในทุกสิ่งเรามีเราอุ่นใจได้พึ่งพิงไม่ทอดทิ้งใครๆไว้สักคนด้วยพลังเล็กๆของพวกเรารวมกันเข้าแล้วใช้ให้เกิดผลเปลี่ยนจากมีเป็นวีในบัดดลเราทุกคนร่วมหลากหลายไปด้วยกัน